สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกันอีกเช่นเคยกับคุณครูไมค์นะคะ วันนี้คุณครูไมค์จะพาเด็กๆมาทดลองอะไรนั้นไปดูกันค่ะหนูน้อยนักวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะ คุณครูจะพามาทดลองเรื่องเรือดินน้ำมันค่ะเรามาทดลองกันดีกว่าค่ะเด็กๆมาเริ่มที่อุปกรณ์ค่ะขันน้ำพลาสติกหรือกะละมังดินน้ำมันเหรียญ10 บาทขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ค่ะปั้นดินน้ำมันเป็นรูปทรงต่างๆคาดว่าจะจมหรือลอยใส่ลงไปในอ่างเพื่อทดสอบการจมการลอยนำเหรียญ10 บาทมาใส่ไว้ในดินน้ำมันที่เราปั้นไว้แล้วดูว่าใส่ได้เยอะที่สุดกี่เหรียญเรือของเรานั้นจะจมหรือลอยสรุปผลการทดลองนะคะดินน้ำมันทรงกลมจมลงไปในอ่างน้ำส่วนเรือดินน้ำมันของเราสามารถลอยน้ำอยู่ได้ทำให้เราสรุปได้ว่ารูปร่างรูปทรงมีผลต่อการลอยน้ำนั่นเองค่ะเด็กๆทดลองดูนะคะว่าที่เด็กๆทำไปจมหรือว่าลอยและใส่เหรียญได้มากที่สุดกี่เหรียญขอบคุณที่รับชมค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณข้อมูลและรูปภาพจากอินเทอร์เน็ตนะคะขออนุญาตใช้ค่ะ